อย่างน้องภูวินนะครับเพราะตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาบอกเลยว่าแฟนๆก็ติดตามหนุ่มคนนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ความสามารถก็บอกเลยว่าครบครันนะครับเราจะเป็นเรื่องการแสดงนะครับความสามารถทั้งการเล่นดนตรีแล้วก็การร้องเพลงคุณผู้ชมแล้วก็ที่เราจะเห็นนะครับน้องภูวินนะครับก็คือบ่อยมากคือการร้องเพลงประกอบซีรีส์นะซึ่งแต่ละครั้งนะครับการโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับบนเวทีงานแฟนมิตแล้วก็งานคอนเสิร์ตคือปังเกินต้านนะครับแล้วก็ล่าสุดข่าวดีคุณผู้ชมถึงเวลานะครับที่น้องภูวินนะครับจะเฉิดฉายนะครับเป็นศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวสักทีนะเพราะนี่เลยคุณผู้ชมทางไรเซอร์มิวสิกนะครับได้เฉลยแล้วว่าศิลปินคนใหม่นะครับที่จะมาร่วมค่ายนะครับคือน้องภูวินนั่นเองนะครับแล้วก็มีการประกาศนะครับชื่อซิงเกิลเดบิวต์นะครับกับเพลงที่น่ารักมากวันเกิดเธอ to you งานนี้แฟนๆก็เตรียมหูเคลือบทองรอฟังเพลงนี้กันได้เลยนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับน้องภูวินนะครับเคยสปอยนะครับเรื่องเพลงวันเกิดเธอ to you นะครับมาแล้วในรายการนึงนะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนแต่งเพลงนี้เองแล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากการฟังเพลงวันเกิดฉันปีนี้ของทีแมนดาวนะซึ่งเขาเขียนว่าวันเกิดฉันปีนี้ขอกลับมาได้ไหมตัวเองเลยย้อนคิดว่าถ้ามองอีกมุมว่าถ้าสมมติว่าเป็นวันเกิดเพื่อนหรือว่าวันเกิดคนสำคัญล่ะแต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วจะทำอะไรได้บ้างนะครับบวกกับการแบบว่าแนวดนตรีที่ตัวเองชอบก็เลยออกเพลงนี้เกิดขึ้นนะบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยมากครับการเป็นศิลปินของน้องภูวินนะครับคือศิลปินความภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้เห็นน้องภูวินเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับแล้วก็ไม่นานนะครับน้องภูวินนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน X นะครับแล้วก็มีการรีโพสต์ภาพโปสเตอร์ซิงเกิลเดบิวต์ของตัวเองนะครับพร้อมเขียนข้อความว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับภูวินนะครับเอ็กไลเซอร์นะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับน้องภูวินนะครับได้ออกมาสปอยเนื้อเพลงซิงเกิลเดบิวต์ของตัวเองนะครับแล้วก็เขียนข้อความไว้ว่า Day 1 to Now คุณผู้ชมโหแค่บอกว่าสปอยออกมานิดนึงแต่แฟนๆก็รอคอยเป็นอย่างมากนะครับแน่นอนแฟนคลับที่น่ารักของน้องภูวินนะครับก็ตื่นเต้นคุณผู้ชมแล้วก็มีการเกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นนะครับแฮชแท็กภูวินนะครับแอคไลเซอร์นะครับติดเทรนด์และบอกเลยว่าทุกคนนะครับก็รอฟังเพลงของน้องภูวินเป็นอย่างมากชื่อว่าเพลงแรกนะต้องแบบว่าปังแน่นอนในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับวันเกิดเธอ to you นะครับยังไงก็ทางดารารี่นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็รอคอยนะครับรอคอยฟังเพลงนี้นะครับเชื่อว่าต้องฟังอย่างแน่นอนนะครับนี่เลยน่ารักมากนะครับนี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอเคนี่เลยโชว์แบบว่าปังๆหล่อมากคุณผู้ชมนี่